รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย1346 Hello Shop ซุปเปอร์เจนิกต้นตำรับแห่งความคุ้มกลับมาอีกครั้งกับเต่าปิ้งย่างสุดฮิตสินค้าขายดีที่ขายจนหมดสต็อกด่วนเฉพาะในรายการนี้เท่านั้นที่นี่ที่เดียว 1346 Hello Shopสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมครับพบกับแม็กและพี่อูนะครับทาง 1346 Hello Shop ของเราวันนี้ครับสำหรับสายสุกี้ชาบู ถ้าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังจะออกจากบ้านไปทานอยู่อย่าพึ่งนะเพราะวันนี้เนี่ยเรามีความคุ้มค่าสำหรับคนที่ชอบสุกี้ชาบูนอกบ้านกันเป็นพิเศษเลย ถูกต้อง นะครับ แล้ว กับเซตพิเศษจากซูเปอร์เจนิกบาร์บีคิวนั่นเองครับคุณผู้ชม ค่ะ นี่เลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นวันนี้กันดีกว่านะครับว่าคุ้มค่าขนาดไหนเริ่มต้นจากตัวนี้ครับนี่คือซูเปอร์เจนิกบาร์บีคิวครับพี่อูซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นขวัญใจจริงๆคุณผู้ชมครับสำหรับคอปิ้งย่างสุกี้ชาบูว่าตอบโจทย์มากๆปกติตัวนี้เนี่ยราคาอย่างเดียวนะอยู่ที่ 1,590 บาทครับแต่วันนี้สำหรับลูกค้า 1346 Hello Shop ครับเราจัดให้กับของแถมอีกเพียบเลย ใช่แล้ววันนี้มาจัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะเพราะสิ่งที่คุณจะได้รับเพิ่มเติมนะคะเป็นหม้อสุกี้สแตนเลสอย่างที่พร้อมฝาแก้วด้วยนะปกติแล้วคุณจะต้องจ่ายถึง 490 บาทแต่วันนี้ได้ไปแบบฟรีๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะต่อที่ 2 ต่อมาเลยนะคะสำหรับหม้อแขกอันนี้3ไซส์3ขนาดนะคะพร้อมฝาด้วยมูลค่า690ก็ได้ไปฟรีเหมือนกันแล้วก็ยังมีภาชนะสแตนเลสพร้อมฝา5ใบ5ขนาดนะคะไว้เก็บของในตู้เย็นหรือว่าพกพาไปข้างนอกนะคะเซตนี้ก็จริงๆแล้ว390ได้ฟรีเหมือนกันมาที่ของแถมต่อที่4เลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหแถมแล้วแถมอีกจริงๆเลยนะสำหรับเซตมีดอันนี้ได้ไปแบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันมูลค่า490ทั้งหมดนี้ยกเซตเลยเซตใหญ่จริงๆสำหรับสินค้าขายดีกลับมาอีกแล้วใช่ฮะคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้รวมราคาให้ดูเล่นๆปกติเนี่ยคุณต้องจ่ายถึง 3,650 บาทแต่วันนี้คุณผู้ชมครับแค่นี้พอ 1,590 บาทคุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ต้องรีบโทรครับเพราะทั้งหมดนี้จำนวนจำกัดเพียงแค่100ชุดเท่านั้นรีบโทรหาเราเลยครับกับ 1346 Hello Shop จัดส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านคุณแต่ตอนนี้ลองเช็คราคากันดูปกติหลายคนบอกว่าเฮ้ยอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยกินข้าวเฉยๆก็เบื่ออยากจะบุฟเฟ่บ้างอะไรบ้างอยากจะไปแบบว่ารวมกลุ่มกันทั้งครอบครัวแต่นี่คุณผู้ชมมาเช็คราคาปกติแล้วอันนี้เบสิกพื้นฐานคุณต้องจ่ายละหัวละ299 บาทถูกต้องคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าอยากทานเนื้อวัวคุณผู้ชมครับเขาก็จะอัพราคาขึ้นมาเป็น399ถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มทะเลหรือว่าซีฟู้ดขึ้นมากลายเป็น499คุณผู้ชมแล้วมีการจำกัดเวลาอีกนะกินนั่นก็ได้กินนี่ไม่ได้อะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณว่านี่คือปัญหาแล้วสำหรับราคายังไม่หมดครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณไปถึงร้านแล้วเจอบรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชมครับกับเตาที่แบบว่าโอ้โหคุณผู้ชมล้างก็ไม่สะอาดช่องน้ำซุปก็เล็กนะคุณผู้ชมครับแล้วแถมยังเป็นรูปแบบเตาถ่านแบบนี้ด้วยโอ้โหจะออริจินอลไปถึงไหนคุณผู้ชมครับนี่เลยมันเป็นปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยเคยเจอเวลาไปร้านพวกปิ้งย่างหมูกระทะสุกี้อะไรพวกนี้แถมถ้าเกิดว่าใครนะมีเตาถ่านแบบนี้ติดบ้านไว้เพื่อเตรียมตัวกินหมูกระทะเนี่ยผมนับถือเลยเราก็ไม่อยากจะนึกถึงตอนทำความสะอาดนะอาหารไม่ติดกระทะแบบนี้โอ้โหคุณแม่บ้านหลายคนกุมขมับเลยแต่วันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องทนกันอีกต่อไปสำหรับปัญหาแบบเดิมๆวันนี้ค่ะซูเปอร์เจนิกนะคะเตาปิ้งย่างบาร์บีคิวมาให้คุณเนี่ยแบบพร้อมสับเลยทีเดียวค่ะเพราะวันนี้เซตใหญ่แล้วมากไปกว่านั้นหม้อปิ้งย่างของเขากระทะปิ้งย่างของเขาเนี่ยมีแยก2น้ำซุปด้วยแต่อยากให้ดูนิดนึงก่อนที่จะโฟกัสตรงนี้นะคุณผู้ชมล้อมรอบด้วยอาหารอันนี้บอกเลยว่าพี่ลงทุนด้วยเงิน600แต่พี่ได้ของคุณภาพจัดหนักจัดเต็มกินกัน 3-4 คนได้แบบสบายๆเลยถูกต้องคุณผู้ชมแล้วลองคำนวณดูไปกัน4คนหัวละ300หัวละ500สมมติ500 4คนก็ 2,000 แล้วใช่ไหมแต่คุณสามารถที่จะใช้ตัวนี้กับซูเปอร์เจนิกบาร์บีคิวเนี่ยในการประกอบอาหารได้กี่ครั้งก็ได้คุณผู้ชมช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ได้หมดเลยพี่อู๋ครับรบกวนคีบหมูขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งได้ไหมฮะอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่านี่เลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตัวหมูที่ออกมาสุกอย่างรวดเร็วหรือหน้าเตาคุณผู้ชมครับที่เป็นลวดลายหินอ่อนคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเคลือบนอนสติ๊กมาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมตัวหมูหรือตัวเนื้อหรือตัวเนื้อไก่หรืออาหารต่างๆเนี่ยไม่มีการมาติดเตาหรือติดกระทะอย่างแน่นอนแล้วอันนี้ชอบมากทำความสะอาดก็ง่ายมากไปกว่านั้นบางทีอย่างเวลาไปพร้อมกันทั้งครอบครัวบางคนแบบชอบแบบเป็นน้ำซุปต้มยำบางคนก็บอกว่าชอบแบบชีส
ต้องมาทะเลาะกันทำไมคุณผู้ชมไม่ต้องทะเลาะกันอีกต่อไปเพราะว่าวันนี้เราแยก2ช่องน้ำซุปให้เรียบร้อยแล้วมากไปกว่านั้นที่พี่ชอบก็คือถ้าเป็นแบบเตาปิ้งย่างทั่วไปช้อนเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการตักน้ำซุปมากเลยอะแม่ถูกต้องแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยคุณผู้ชมครับช้อนเนี่ยแทบจะจมหายลงไปเลยนะแล้วก็ตักขึ้นมาน้ำซุปเต็มปากเต็มคำคุณผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าในส่วนของตัวขอบเตาเนี่ยคุณผู้ชมครับจะมีในส่วนของตัวดักหมูคุณผู้ชมครับซึ่งทำให้ตัวหมูเนี่ยไม่ลื่นนะครับตกลงไปในน้ำซุปและอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมลองสังเกตด้านหน้าตรงนี้ครับพี่อูครับเห็นไหมฮะว่าเขาจะมีร่องน้ำมันตรงนี้คุณผู้ชมครับซึ่งพอน้ำมันจากตัวหมูตัวเนื้อสัตว์แบบนี้เนี่ยไหลมาเขาจะไหลไปรวมกันอยู่ที่ช่องเดียวนะครับก็คือช่องดักน้ำมันนั่นเองเห็นไหมนั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าได้แค่ความอร่อยนะได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยคุณผู้ชมเพราะว่าเขาก็จะรีดน้ำมันลงช่องนี้อาหารก็ไม่เสียรสชาติมากไปกว่านั้นก็คือเรากินอาหารอร่อยแบบที่ไม่ต้องเสี่ยงต่อผลเสียที่มีต่อสุขภาพคุณผู้ชมและที่พี่เห็นตรงนี้คือมันใหญ่จุใจมากๆคือกินได้3 4 5 คนสบายๆเลยนี่ครับคุณผู้ชมความกว้างของเขาไม่ธรรมดานะครับเพราะเขามีความกว้างมากกว่า1ไม้บรรทัด36 เซนติเมตรเลยเห็นไหมคุณผู้ชมตอบโจทย์สำหรับสายปิ้งย่างจริงๆนะครับขนาดแท้เลยคุณผู้ชมวันนี้ทั้งประหยัดนะครับทั้งสะดวกเพราะว่าคุณสามารถที่จะสร้างสรรค์เมนูดีๆแบบนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้ที่ไหนก็ได้ที่บ้านก็ดีสวนหลังบ้านก็ได้ที่ออฟฟิศที่ทำงานได้หมดเลยคุณผู้ชมครับวันนี้จัดให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับแบบคุ้ม1,590 บาทเท่านั้นยกเซตกันไปเลยยกเซตกันไปเลยคุณผู้ชมกินอร่อยกันทั้งบ้านกินอร่อยกันทั้งครอบครัวลงทั้งเดียวคุ้มค่าชวนเพื่อนบ้านมาก็ได้หรือว่าจะชวนคนที่แบบออฟฟิศที่ทำงานก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้มาทดสอบประสิทธิภาพนอกจากสามารถปิ้งย่างกันได้เมื่อไหร่ก็ได้ตามใจคุณแล้วเนี่ยเวลาทำความสะอาดก็ง่ายแสนง่ายไม่ต้องกุมขมับอีกต่อไปเพราะปกติพี่จะเบื่อมากเวลาต้องมาทำความสะอาดนะแม็กนี่คุณผู้ชมลองสังเกตดูผมใช้ผ้านะครับแล้วก็เช็ดลงไปแบบนี้คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าที่บ้านของคุณเตารูปแบบเก่าๆทำได้แบบนี้หรือเปล่าเห็นไหมเหมือนใหม่เลยนี่คือการทำความสะอาดที่ง่ายสุดๆเลยคุณผู้ชมนี่คือการตอบโจทย์สำหรับสายปิ้งย่างบาร์บีคิวสุกี้ชาบูคือได้หมดแล้วเขายังสามารถที่จะปรับไฟได้5ระดับด้วยนะคุณผู้ชมครับมีระบบตัดไฟอัตโนมัติแล้วก็โอ้โหมันสะดวกมากยิ่งขึ้นใช่มากไปกว่านั้นอิ่มอร่อยแบบสบายกระเป๋าได้ที่บ้านคุณนี่คือสินค้าขายดีของ Hello Shop ก่อนหน้านี้สินค้าหมดสต็อกกันไปวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งขอให้คุณโทรทานภายใน100สายแรกคุณผู้ชมสิ่งนี้ที่คุณเห็นตรงหน้าคุณได้รับไปแบบฟรีๆไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะเป็นหม้อสุกี้สแตนเลสอย่างดีพร้อมฝาแก้วมูลค่า490นี่คือแถมต่อที่1ถูกต้องมาพร้อมฝาแก้วแบบนี้คุณผู้ชมครับขออนุญาตเปิดให้ดูด้านในนิดนึงดีกว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเมนูต้มยำนะครับกับลูกชิ้นหมูคุณผู้ชมโอ้หมูเด้งด้วยคุณผู้ชมฮะดูสิครับว่าคุณสามารถทำได้หลากหลายเมนูสุกี้ก็ได้ชาบูก็ได้จะทำเมนูต้มยำทำแกงอะไรได้หมดเลยคุณผู้ชมครับตรงนี้ตอบโจทย์มากๆและที่สำคัญใช้ได้กับทุกเตาขยับมาดูกันอีกนิดคุณผู้ชมครับเรามีของแถมเพิ่มอีกกับชุดมีด8ชิ้นตรงนี้ขออนุญาตนะครับหยิบมาสัก1เล่มพิสูจน์ความคมให้คุณผู้ชมได้เห็นกันไปเลยนะครับนี่สับเข้าไปนี่คุณผู้ชมต้องบอกก่อนเลยว่าเซตมีดเนี่ยแบบครบเซตเลยนะได้เซตใหญ่ไป8ชิ้นด้วยกันมูลค่า490อันนี้ก็ได้รับไปแบบฟรีๆเหมือนกันวันนี้บอกแล้วว่าแถมแล้วแถมอีกแถมแล้วแถมอีกแถมไปถึง4ต่อคุณผู้ชมกับเซตหนักเซตใหญ่ขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยรอไม่ได้แล้วนะโอ้โหแป๊บเดียวเองอันนี้คุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาสุกเร็วสุกไวด้วยใช้ได้กับทุกเตาและใช้ได้กับทุกครัวเลยใช่ฮะคุณผู้ชมครับตอบโจทย์มากดูสิน่ากินขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมฮะแต่ยังไม่หมดนะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ภาชนะสแตนเลสดีๆนะฮะวันนี้เราจัดให้แล้วอยู่ตรงนี้เลยทั้ง8ใบคุณผู้ชมครับแบ่งออกเป็นหม้อแขกสแตนเลสนะครับ3ใบ3ขนาดพร้อมฝาปิดอยู่ด้านบนตรงนี้และด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะครับเป็นภาชนะสแตนเลสพร้อมฝาปิดสามารถที่จะเก็บใส่ตู้เย็นก็ได้หรือจะแพ็คของไปมีตติ้งกับเพื่อนที่บ้านก็ได้เหมือนกันหรือบางคนเป็นสายบุญอย่างเงี้ยอยากจะไปทำบุญตักบาตรที่บ้านถวายเพลอาหารพระอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลนี้บอกเลยว่าลงทุนครั้งเดียวคุ้มค่ามาก 1,590 บาทอร่อยได้นอกบ้านในบ้านก็ได้คุณผู้ชมอันนี้ดูแล้วแต่เลยแต่ว่ามันตอบโจทย์ในการใช้งานจริงๆครับง่ายกว่าเดิมง่ายขึ้นเยอะแล้วประหยัดกว่าเดิมไปไหน1,590 บาทเท่านั้นครับโอ้โหอิ่มอร่อยกันอย่าป้อนนี่คุณผู้ชมนะต้องบอกว่าบรรยากาศความสุขแบบนี้เกิดขึ้นได้กับทุกครอบครัวนะครับหรือว่าอยากจะแบบว่ามีความสุขกับเพื่อนบ้านนะฮะหรือว่ามีตติ้งกับเพื่อนๆนะครับ
นะครับใครที่แบบว่าเป็นสายสุกี้ชาบูบาร์บีคิวแบบนี้คุณผู้ชมจะเข้าใจดีว่าเฮ้ยช่วงเวลาแบบนี้แหละที่เราต้องการคุณผู้ชม ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยเรามีอุปกรณ์นะครับในการที่คุณจะมีความสุขขึ้นได้ กับเตาปิ้งย่างบาร์บีคิวแบบนี้ และรวมไปถึงสุกี้ชาบูจากซูเปอร์จีนิกนะครับในราคาสุดพิเศษมอบให้กับคุณผู้ชมอีกด้วยเห็นไหมฮะ ใช่ เด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบแบบนี้แหมคุณผู้ชมสุดยอดจริง ๆ เลย ทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าทั้งหมดนี้รวมกันเนี่ยมูลค่ากว่า 3,650 บาทครับพี่อู ใช่แล้ว แต่วันนี้คุณผู้ชมคุณจ่ายในราคาเบาๆเพียงแค่ 1,590 บาท แต่ย้ำกันหน่อยครับ ย้ำกันหน่อยต้องรีบโทรเพราะเรามีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 100 ชุดเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ ใช่แล้วค่ะ กับซุปเปอร์จินิกบาร์บีคิวแบบนี้นั่นเอง ถูก เรียกว่า ค่ะคุณผู้ชม ครบเซตเลยนะพี่อูนะ ใช่แล้วก็คือได้เซตนี้เซตใหญ่จุใจเลย เราย้ำว่าก่อนหน้านี้ของหมดสต็อกไปแล้ว เพราะฉะนั้นกลับมาครั้งนี้โปรโมชั่นจุใจพิเศษขนาดนี้ที่ซุปเปอร์จินิกจัดให้ ใช่ เฉพาะ 100 เซตแรก 100 สายแรก ถูกต้อง คุณโทรเข้ามาเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ กับราคา 1,590 และสิ่งที่คุณจะได้รับ คือกล่องใหญ่ ๆ แบบนี้ไปเลยค่ะ นี่ คุ เล ณ ย ผู้ชม คุณผู้ชมครับ กล่องใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับผมกับซูเปอร์เจนิก ค่ะ นะครับบาร์บีคิวของเราที่ต้องบอกว่าตอบโจทย์ในการประกอบอาหารในการรับประทานอาหารการปาร์ตี้สังสรรค์สุกี้ชาบูได้หมดเซตนี้เซตเดียวคุณผู้ชมครับ อยากได้รีบโทร 1346 นะครับกับ Hello Shop ของเราจัด ค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านคุณไปเลยครับ รีบโทรมานะคะ คุณผู้ชมครับวันนี้กับซูเปอร์จินิก BBQ นะครับคุณผู้ชมปกติแล้วแค่ตัวหลักของเราอย่างเดียวเนี่ย 1,590 บาท แต่วันนี้เราแถมให้ไปอีกเพียบเลย เฉพาะแค่ 100 ชุดเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นรีบโทรมาเลยเพราะทั้งหมดนี้คุณจ่ายในราคาพิเศษ 1,590 บาทเท่านั้น รีบโทรหาเราเลยครับ 1346 Hello Shop จัดส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านคุณครับ ซุปเปอร์เจนิกต้นตำรับแห่งความคุ้ม กลับมาอีกครั้งกับเต่าปิ้งย่างสุดฮิต สินค้าขายดีที่ขายจนหมดสต็อก ด่วนเฉพาะในรายการนี้เท่านั้น ที่นี่ที่เดียว 1346 Hello Shop คุณผู้ชมครับวันนี้กับ 1346 Hello Shop นะครับมีโปรโมชั่นเอาใจสายบุฟเฟ่ต์อิ่มอร่อยไม่ต้องคอยคิวมาแล้วครับ และแน่นอนเลยค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงซุปเปอร์จินิกต้นตำรับแห่งความคุ้มแล้วก็ทั้งปิ้ง ย่าง และสุกี้ชาบูอร่อยพร้อมกันแบบ 2 in 1 เลยทีเดียว แน่นอนว่าอร่อยทันใจนะครับไม่สะดุดด้วยหน้าเตาแบบนอนสติ๊กลายหินอ่อนครับ มากไปกว่านั้นไม่ต้องทะเลาะกันอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าซุปเปอร์จินิกเนี่ยเขามาพร้อมกับช่องน้ำซุปถึง 2 ช่อง เลือกเอาที่ถูกใจสดให้คล่องคอไปเลยทีเดียวค่ะ และแน่นอนนะครับว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าสั่งซื้อวันนี้คุณผู้ชมครับ ทั้งประหยัดทั้งอร่อย ไม่ต้องรอคิวอีกต่อไปกับซูเปอร์เจนิกครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอร่อยกันต่อดีกว่านะครับ ค่ะ กับเซตที่ต้องบอกว่าเอาใจสายสุกี้ชาบูปิ้งย่างจริง ใช่ ๆ กับซุปเปอร์เจนิกต้นตำรับแห่งความคุ้มนะครับวันนี้อยู่กับ 1346 Hello Shop ของเราแล้ว แน่นอนว่าเรามาพร้อมกับเซตใหญ่ยักษ์แบบนี้คุณผู้ชมให้คุณได้คุ้มแล้วก็สามารถปาร์ตี้ปิ้งย่างสุกี้ชาบูได้ที่บ้าน ทั้งประหยัดทั้งอร่อย กับเตาปิ้งย่างบาร์บีคิวไฟฟ้าแบบนี้นะครับจากซุปเปอร์เจนิกนั่นเองปกติตัวนี้อย่างเดียว 1,590 บาท จ้ะ แต่วันนี้ไม่พอเท่านั้น
นะฮะคุณผู้ชมครับเรามีของแถมให้คุณอีกเพียบเลยครับ ใช่แล้ววันนี้ไม่ได้แถมแค่1หรือ2อย่างนะคุณผู้ชมแถมก็เป็นเซตๆเลยอ่ะสิ่งแรกกันก่อนเลยนะคะก็คือหม้อสุกี้สแตนเลสพร้อมฝาอย่างดีมูลค่า490ได้ฟรีไปเลยหม้อแขก3ไซส์3ขนาดนะคะสแตนเลสอย่างดีเหมือนกันอันนี้ก็ได้รับไปแบบฟรีปกติ690คุณต้องจ่ายราคานั้นแต่วันนี้ไม่ต้องจ่ายและมานี่เลยนะคะเป็นภาชนะสแตนเลสพร้อมฝา5ใบ5ขนาดไว้เก็บภาชนะเข้าตู้เย็นก็ได้เหมือนกัน390ก็ไม่ต้องจ่ายนะจ๊ะสุดท้ายเลยค่ะต่อที่4ที่คุณจะได้รับเพิ่มไปเป็นเซตมีดนะอันนี้เซตใหญ่จัดเต็มมากๆมูลค่า490ก็ได้ฟรีเหมือนกันนี่แหละเขาจึงขึ้นชื่อในเรื่องของต้นตำรับแห่งความคุ้มแน่นอนคุณผู้ชมครับจากปกติทั้งหมดนี้นะครับราคาอยู่ที่ 3,650 บาทแต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 1,590 บาทและคุ้มแบบนี้ย้ำกันหน่อยต้องรีบโทรนะจ๊ะเพราะว่าจำนวนจำกัดเพียงแค่100ชุดเท่านั้นรีบโทรหาเราเลยเบอร์4ตัวเท่านั้น1346 Hello Shop ของเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านคุณครับใช่แล้วปกติไม่มีใครนั่งกินข้าวทุกวันที่บ้านทุกคนอยากจะปาร์ตี้สังสรรค์กันในครอบครัวกับเพื่อนบ้านกับคนในออฟฟิศของคุณนัดมาที่บ้านกันเลยแต่ว่าถ้าเกิดออกไปข้างนอกแม็กลองดูไปทีนึงไม่ใช่คน2คนไปกัน3 4 5คนถ้าเป็นหมูไก่ปกติก็หัวละ299แล้วใช่เลยคุณผู้ชมขยับขึ้นมาหน่อยนะครับสเปเชียลหน่อย ชอบทานเนื้อวัวกลายเป็น399ชอบทานทะเลด้วยคุณผู้ชมกลายเป็น499นี่ยังไม่คิดค่าแวดบวกอีกนะคุณผู้ชมครับ4คนปาเข้าไป 2,000 คุณผู้ชมโอ้โหทำไมมันแพงเหลือหลายและได้แค่ครั้งเดียวนะใช่แล้วมันเป็นราคาที่เราคิดแบบว่าต่ำๆแล้วนะปกติบางคนนี่ก็แบบจ่ายกันหัวแล้วเป็นพันก็มีใช่ไม่ใช่แค่ปัญหาเรื่องราคาอย่างเดียวคุณผู้ชมครับแต่ว่าปัญหาเรื่องเตาแบบนี้ด้วยคุณผู้ชมซึ่งบอกว่าแบบนี้ยังใช้กันอยู่หลายร้านค้ามากนะฮะซึ่งแบบว่าโอ้โหคุณผู้ชมครับชองน้ำซุปหน้าผิวกระทะที่มันแบบว่านี่ขัดแล้วหรอล้างมาแล้วหรอหรือว่าเป็นรูปแบบเตาคุณผู้ชมครับยังเป็นเตาถ่านอยู่โอ้โหคุณผู้ชมควันขโมงโฉงเฉงนะครับหรือว่าจะเป็นการจุดติดยากแบบนี้กว่าจะร้อนกว่าจะสุกหมดอารมณ์กินเลยครับใช่แล้วยิ่งพัดยิ่งเหม็นควันไปทั่วทั้งบ้านเลยคุณผู้ชมไม่ต้องเจอปัญหาแบบนี้อีกต่อไปหรือที่คุณแม่บ้านไม่ชอบเลยก็คืออาหารไม่ติดกระทะขนาดนี้จะต้องใช้เวลาทำความสะอาดมากน้อยขนาดไหนใช่ครับวันนี้ค่ะซุปเปอร์จินิกนะคะเตาปิ้งย่างบาร์บีคิวมาให้คุณเนี่ยแบบพร้อมสับเลยทีเดียวค่ะเพราะวันนี้เซตใหญ่และมากไปกว่านั้นหม้อปิ้งย่างของเขากระทะปิ้งย่างของเขาเนี่ยมีแยก2น้ำซุปด้วยแต่อยากให้ดูนิดนึงก่อนที่จะโฟกัสตรงนี้นะคุณผู้ชมล้อมรอบด้วยอาหารอันนี้บอกเลยว่าพี่ลงทุนด้วยเงิน600แต่พี่ได้ของคุณภาพจัดหนักจัดเต็มกินกัน 3-4 คนได้แบบสบายๆเลยถูกต้องคุณผู้ชมแล้วลองคำนวณดูไปกัน4คนหัวละ300หัวละ500สมมติ500 4คนก็ 2,000 แล้วใช่ไหมแต่คุณสามารถที่จะใช้ตัวนี้กับซูเปอร์เจนิกบาร์บีคิวเนี่ยในการประกอบอาหารได้กี่ครั้งก็ได้คุณผู้ชมช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ได้หมดเลยพี่อูครับรบกวนคีบหมูขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งได้ไหมฮะอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่านี่เลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตัวหมูที่ออกมาสุกอย่างรวดเร็วหรือหน้าเตาคุณผู้ชมครับที่เป็นลวดลายหินอ่อนคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเคลือบนอนสติ๊กมาเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมตัวหมูหรือตัวเนื้อหรือตัวเนื้อไก่หรืออาหารต่างๆเนี่ยไม่มีการมาติดเตาหรือติดกระทะอย่างแน่นอนแล้วอันนี้ชอบมากทำความสะอาดก็ง่ายมากไปกว่านั้นบางทีอย่างเวลาไปพร้อมกันทั้งครอบครัวบางคนแบบชอบแบบเป็นน้ำซุปต้มยำบางคนก็บอกว่าชอบแบบชีสต้องมาทะเลาะกันทำไมคุณผู้ชมไม่ต้องทะเลาะกันอีกต่อไปเพราะว่าวันนี้เราแยก2ช่องน้ำซุปให้เรียบร้อยแล้วมากกว่านั้นที่พี่ชอบก็คือถ้าเป็นแบบเตาปิ้งย่างทั่วไปช้อนเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการตักน้ำซุปมากเลยแม่ถูกต้องแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยคุณผู้ชมครับช้อนเนี่ยแทบจะจมหายลงไปเลยนะแล้วก็ตักขึ้นมาน้ำซุปเต็มปากเต็มคำคุณผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่าในส่วนของตัวขอบเตาเนี่ยคุณผู้ชมครับจะมีในส่วนของตัวดักหมูคุณผู้ชมครับซึ่งทำให้ตัวหมูเนี่ยไม่ลื่นนะครับตกลงไปในน้ำซุปและอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมลองสังเกตด้านหน้าตรงนี้ครับพี่อูครับเห็นไหมฮะว่าเขาจะมีร่องน้ำมันตรงนี้คุณผู้ชมครับซึ่งพอน้ำมันจากตัวหมูตัวเนื้อสัตว์แบบนี้เนี่ยไหลมาเขาจะไหลไปรวมกันอยู่ที่ช่องเดียวนะครับก็คือช่องดักน้ำมันนั่นเองเห็นไหมนั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าได้แค่ความอร่อยนะได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยคุณผู้ชมเพราะว่าเขาก็จะรีดน้ำมันลงช่องนี้อาหารก็ไม่เสียรสชาติมากไปกว่านั้นก็คือเรากินอาหารอร่อยแบบที่ไม่ต้องเสี่ยงต่อ
ผลเสียที่มีต่อสุขภาพคุณผู้ชม ถูกต้องคุณผู้ชม และที่เห็นตรงนี้คือมันใหญ่จุใจมากๆคือกินได้ 3 4 5 คนสบายๆเลยอะ นี่ครับคุณผู้ชมความกว้างของเขาไม่ธรรมดานะครับเพราะเขามีความกว้างมากกว่า1ไม้บรรทัด 36 เซนติเมตรเลย เห็นไหมคุณผู้ชมตอบโจทย์สำหรับสายปิ้งย่างจริงๆนะครับขนาดแท้เลยคุณผู้ชมวันนี้ทั้งประหยัดนะครับทั้งสะดวกเพราะว่าคุณสามารถที่จะสร้างสรรค์เมนูดีๆแบบนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้ที่ไหนก็ได้ที่บ้านก็ดีสวนหลังบ้านก็ได้ที่ออฟฟิศที่ทำงานได้หมดเลยคุณผู้ชมครับวันนี้จัดให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับแบบคุ้มๆ 1,590 บาทเท่านั้นยกเซตกันไปเลย ยกเซตกันไปเลยคุณผู้ชมกินอร่อยกันทั้งบ้านกินอร่อยกันทั้งครอบครัวลงครั้งเดียวคุ้มค่าชวนเพื่อนบ้านมาก็ได้ หรือว่าจะชวนคนที่แบบออฟฟิศที่ทำงานก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้มาทดสอบประสิทธิภาพนอกจากสามารถปิ้งย่างกันได้เมื่อไหร่ก็ได้ตามใจคุณแล้วเนี่ยเวลาทำความสะอาดก็ง่ายแสนง่ายไม่ต้องกุมขมับอีกต่อไปเพราะปกติพี่จะเบื่อมากเวลาต้องมาทำความสะอาดนะแม็ก นี่คุณผู้ชมลองสังเกตดูผมใช้ผ้านะครับแล้วก็เช็ดลงไปแบบนี้คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าที่บ้านของคุณเตารูปแบบเก่าๆทำได้แบบนี้หรือเปล่าเห็นไหมเหมือนใหม่เลยนี่คือการทำความสะอาดที่ง่ายสุดๆเลยคุณผู้ชม คิดนานไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าก่อนหน้านี้สินค้าหมดสต็อกเลยขายดิบขายดีมากๆวันนี้ค่ะ 1,590 ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ถูกต้อง ซื้อครั้งเดียวจบและได้ของดีมีคุณภาพไปด้วยสายมากไปกว่านั้นอิ่มอร่อยแบบสบายกระเป๋าได้ที่บ้านคุณนี่คือสินค้าขายดีของ Hello Shop ก่อนหน้านี้สินค้าหมดสต็อกกันไปวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งขอให้คุณโทรทานภายใน100 สายแรกคุณผู้ชมสิ่งนี้ที่คุณเห็นตรงหน้าคุณได้รับไปแบบฟรีๆไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะเป็นหม้อสุกี้สแตนเลสอย่างดีพร้อมฝาแก้วมูลค่า 490 นี่คือแถมต่อที่1ถูกต้องมาพร้อมฝาแก้วแบบนี้คุณผู้ชมครับขออนุญาตเปิดให้ดูด้านในนิดนึงดีกว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเมนูต้มยำนะครับกับลูกชิ้นหมูคุณผู้ชมโอ้หมูเด้งด้วยคุณผู้ชมฮะดูสิครับว่าคุณสามารถทำได้หลากหลายเมนูสุกี้ก็ได้ชาบูก็ได้จะทำเมนูต้มยำทำแกงอะไรได้หมดเลยคุณผู้ชมครับตรงนี้ตอบโจทย์มากๆและที่สำคัญใช้ได้กับทุกเตาขยับมาดูกันอีกนิดคุณผู้ชมครับเรามีของแถมเพิ่มอีกกับชุดมีด8 ชิ้นตรงนี้ขออนุญาตนะครับหยิบมาสัก1 เล่มพิสูจน์ความคมให้คุณผู้ชมได้เห็นกันไปเลยนะครับนี่สับเข้าไปนี่คุณผู้ชมต้องบอกก่อนเลยว่าเซตมีดเนี่ยแบบครบเซตเลยนะได้เซตใหญ่ไป8 ชิ้นด้วยกันมูลค่า 490 อันนี้ก็ได้รับไปแบบฟรีๆเหมือนกันวันนี้บอกแล้วว่าแถมแล้วแถมอีกแถมแล้วแถมอีกแถมไปถึง4 ต่อคุณผู้ชมกับเซตหนักเซตใหญ่ขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยรอไม่ได้แล้วนะโอ้โหแป๊บเดียวเองอันนี้คุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาสุกเร็วสุกไวด้วยใช้ได้กับทุกเตาและใช้ได้กับทุกครัวเลยใช่ฮะคุณผู้ชมครับตอบโจทย์มากดูสิน่ากินขึ้นมาแล้วคุณผู้ชมฮะแต่ยังไม่หมดนะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ภาชนะสแตนเลสดีๆนะฮะวันนี้เราจัดให้แล้วอยู่ตรงนี้เลยทั้ง8 ใบคุณผู้ชมครับแบ่งออกเป็นหม้อแขกสแตนเลสนะครับ3 ใบ 3 ขนาดพร้อมฝาปิดอยู่ด้านบนตรงนี้และด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะครับเป็นภาชนะสแตนเลสพร้อมฝาปิดสามารถที่จะเก็บใส่ตู้เย็นก็ได้หรือจะแพ็คของไปมีตติ้งกับเพื่อนที่บ้านก็ได้เหมือนกันหรือบางคนเป็นสายบุญอย่างเงี้ยอยากจะไปทำบุญตักบาตรที่บ้านถวายเพลอาหารพระอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลนี้บอกเลยว่าลงทุนครั้งเดียวคุ้มค่ามาก 1,590 บาทนี่เลยคุณผู้ชมครับอร่อยได้นอกบ้านในบ้านก็ได้คุณผู้ชมอันนี้ดูแล้วแต่เลยแต่ว่ามันตอบโจทย์ในการใช้งานจริงๆครับง่ายกว่าเดิมง่ายขึ้นเยอะแล้วประหยัดกว่าเดิมเป็นไหน1,590 บาทเท่านั้นครับโอ้โหปิ้งย่างกันใหญ่เลยเห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าบรรยากาศแห่งความสุขแบบนี้คุณเองก็สามารถมีได้เพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้นเป็นยังไงบ้างนี่เดี๋ยวป้อนให้กินโอ้โหสุดยอดเลยคุณผู้ชมเต็มคำเลย ครับคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าช่วงเวลาแห่งความสุขแบบนี้นะฮะเกิดขึ้นได้แล้ววันนี้คุณจะได้ไปทั้งหมดนี้นะครับขอย้ำอีกครั้งว่า100 ชุดเท่านั้นคุณผู้ชมครับเพราะปกติแล้วเนี่ยเซตนี้ที่คุณจะได้ไปทั้งของหลักของแถมมูลค่ารวมกันอยู่ที่ 3,650 บาทแต่วันนี้ครับเราจัดให้ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้นย้ำกันอีกรอบว่าได้เพียงแค่100 ชุดเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นรีบโทรมาหาเราเลย1346 Hello Shop ของเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศถึงหน้าบ้านคุณไม่อยากจะให้พลาดช่วงเวลาดีๆแบบนี้เลยพี่ถูกต้องและครั้งนี้บอกเลยนะคะว่าสิ่งที่คุณจะได้รับไปก็คือได้กล่องใหญ่ๆจุใจแบบนี้ไปครอบครองเลยค่ะคุณผู้ชมใช่ครับคุณผู้ชมฮะได้กล่องนี้ไม่พอนะพี่อู๋ครับเพราะเรามีของแถม
มมอบไปกับคุณ โอ้โห อีกเพียบเลย อย่างที่บอกไปมูลค่าสูงมากนะครับ จ้ะ แล้ววันนี้ 1,590 บาทเท่านั้น อย่าพลาดครับ 1346 Hello Shop แล้วจะมีบรรยากาศดีๆ แบบนี้ตลอดไปเลยอ้าวส่วนตอนนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมครับ พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมขออนุญาตกินกันต่อว่ามีความสุขจริงๆ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ รีบโทรมานะคะ 1346 Hello Shop